สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะครับนี่ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับผมวันนี้นะฮะจะรอดหรือไม่รอดนะครับวันนี้นะครับนี่ก็เป็นเวลา6 โมงเช้านะครับผมแต่เช้าเลยครับให้ดูนะครับจะรอดหรือไม่รอดนะครับจะหนักหรือไม่หนักนะครับจะตกก็ตกมาเลยนะครับอย่าลีลานะครับที่นาไม่มีน้ำแล้วนะครับผมนะตอนนี้ข้าวได้ตายหมดแล้วนะครับผมนะครับนะฮะ ที่บ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับคอมเมนต์หน่อยนะครับผมนะฮะดูนะครับบรรยากาศจะรอดหรือจะล่วงนะครับผมวันนี้นะฮะ